นะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำชีสทาร์ตสับปะรดไต้หวันค่ะสูตรชีสทาร์ตง่ายๆแป้งนุ่มหอมเนยและชีสนะคะใส่ไส้สับปะรดกวนอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะและก่อนที่จะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มแรกเรามาปั้นสับปะรดกวนไว้ก่อนค่ะจะปั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือว่าจะปั้นเป็นรูปกลมก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์ที่เราใช้นะคะวันนี้จะปั้นเป็นแบบรูปกลมนะคะขนาดเล็กค่ะต้องขออภัยที่ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะแต่ว่าได้ทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นการทำทานเองในครอบครัวด้วยค่ะต่อไปเรามาทำแป้งทาร์ตค่ะนำเนยและชีสใส่ในภาชนะค่ะแนะนำไม่ใช้เป็นเนยที่ไม่แข็งเกินไปนะคะแต่ต้องยังมีความเย็นอยู่ค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือตีเนยและชีสให้เข้ากันค่ะสำหรับใครที่มีเครื่องตีก็สามารถใช้เครื่องตีได้นะคะวันนี้จะใช้เป็นตะกร้อมือค่ะเนื่องจากปริมาณไม่เยอะนะคะจากนั้นนำน้ำตาลไอซิ่งและเกลือร่อนลงไปในส่วนผสมของเนยและชีสค่ะร่อนน้ำตาลไอซิ่งและเกลือเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของน้ำตาลและเนยให้เข้ากันค่ะถ้าใครใช้เครื่องตีก็ไม่ต้องตีนานนะคะแค่ตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะจากนั้นค่ะให้เราไปทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะเราจะใช้แค่ไข่แดงค่ะจำนวน2ฟองจะใช้เป็นไข่จากไข่ไก่เบอร์2นะคะถ้าไม่มีเบอร์2ก็ใช้เบอร์ใกล้เคียงได้ค่ะจากนั้นให้นำไข่แดงไปใส่ในส่วนผสมค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาและวิปปิ้งครีมค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะโดยร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมแป้งเค้กใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะพอร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะถ้าใครใช้เครื่องตีในขั้นตอนนี้ก็ให้ระวังการฟุ้งกระจายของแป้งด้วยค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เรานวดแป้งค่ะนวดแป้งจนกระทั่งแป้งมีลักษณะเนียนเป็นก้อนกลมแล้วก็ไม่ติดภาชนะค่ะนวดจนได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นให้นำแป้งมาวางบนพลาสติกแรปค่ะห่อแป้งทาร์ตด้วยพลาสติกแรปแล้วนำไปแช่เย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมงค่ะถ้าทำไม่หมดสามารถพักแป้งไว้ในตู้เย็นได้นะคะข้ามคืนค่ะเมื่อจะใช้ก็นำออกมาพักให้คลายเย็นนะคะให้เขาอ่อนตัวแล้วก็ปั้นได้เลยค่ะหลังจากพักแป้งไว้ในตู้เย็น1 ชั่วโมงนะคะเราก็จะมาปั้นแป้งกันค่ะตัดแบ่งแป้งออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะวันนี้พิมพ์ที่แจ็คใช้จะเป็นขนาดเล็กค่ะแจ็คก็จะใช้แป้งปริมาณที่เล็กนะคะประมาณ15 กรัมค่ะปั้นเป็นก้อนกลมนะคะแล้วก็กดให้แบนแล้วก็ใส่ไส้ตรงกลางแล้วก็จับจีบเข้ามาค่ะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นก็ไปวางนะคะแล้วก็กดตามพิมพ์ที่เราใช้เลยค่ะเพื่อไม่ให้แป้งทาร์ตติดพิมพ์นะคะก็ให้เรานำพิมพ์เนี่ยไปคลุกกับแป้งก่อนค่ะแป้งที่คลุกนี่ก็คือแป้งเค้กนั่นเองนะคะทำไปเรื่อยๆจนครบตามปริมาณที่ต้องการค่ะหลังจากปั้นแป้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไปพักในตู้เย็น10 นาทีก่อนอบค่ะขณะที่รอพักแป้งนะคะเราก็จะมาวอร์มไฟก่อนค่ะโดยใช้เป็นไฟบนล่าง170 องศาค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะใช้เวลาอบ20 นาทีนะคะพอสุกแล้วเราก็จะนำทาร์ตออกมาค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะแค
ค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะชีทาสับปะรดไต้หวันของเรา สูตรนี้จะได้แป้งนุ่มหอมเนยนะคะ ใส่ไส้สับปะรดเข้าไปก็อร่อยลงตัวมากเลยค่ะรับรองว่าทานเพลินแน่นอนเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสุดท้ายฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ